สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเนี่ยจะพาไปทำอาหารง่ายๆค่ะนั่นก็คือเมนูเกี๊ยวกุ้งนั่นเองค่ะวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้ววิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูเกี๊ยวกุ้งนะคะก็จะมีน้ำซุปค่ะแผ่นเกี๊ยวหมูบดติดมันค่ะเนื้อกุ้งสดหั่นเป็นชิ้นๆค่ะแล้วก็ไข่ไก่ค่ะซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยและพริกไทยค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูเกี๊ยวกุ้งเลยนะคะเริ่มจากผสมตัวกุ้งค่ะกุ้งอันนี้เราจะหั่นให้แบบเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะเพราะว่าเวลากินเข้าไปเนี่ยจะได้รู้สึกถึงความเป็นกุ้งนะคะหมูสับค่ะถามว่าทำไมเกี๊ยวกุ้งไม่ใช้กุ้งอย่างเดียวเพราะว่าการที่ใส่หมูลงไปเนี่ยทำให้ตัวเกี๊ยวเนี่ยเรามีรสสัมผัสมีเนื้อมากขึ้นนะคะจะได้เด้งๆนะคะพริกไทยค่ะซีอิ๊วขาวค่ะน้ำมันหอยแล้วก็ไข่ไก่ค่ะก็จะช่วยเพิ่มความหนืดของตัวเกี๊ยวนะคะเวลาห่อจะได้ห่อง่ายๆผสมเข้ากันนะคะพอผสมให้เข้ากันให้มันหนืดเต็มที่นะคะก็เดี๋ยวเราเอาไปห่อเกี๊ยวกันค่ะส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาห่อเกี๊ยวกันนะคะไม่ต้องใส่ไส้เยอะมากนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะล้นออกมาเอานิ้วแตะน้ำนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราห่อเสร็จแล้วนะคะเอาไปลวกน้ำค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะเรามาเข้าสู่ขั้นตอนการลวกเกี๊ยวนะคะก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็ใส่เกี๊ยวที่เราห่อไว้ลงไปเลยค่ะก็รอจนกว่าแผ่นแป้งนะคะจะสุกเป็นใสๆนะคะแล้วก็จะตักขึ้นพักเอาไว้ก่อนค่ะตอนนี้นะคะเกี๊ยวของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะก็จะหน้าตาประมาณนี้เราก็จะตักขึ้นค่ะพักเอาไว้ค่ะเดี๋ยวนั้นจะลวกให้หมดนี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเกี๊ยวกุ้งนะคะเป็นเมนูอาหารว่างที่ทำได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นายไปก่อนสวัสดีค่ะ